บนคาบสมุทรบอลข่านของยุโรปตะวันออกเฉียงใต้มีภูเขาลูกหนึ่งสูงตระหง่านเหนือพื้นราบและเมฆหมอกหนาทึบนี่คือภูเขาโอลิมปัสยอดเขาที่ถูกบรรยายไว้เป็นที่ประทับของเทพเจ้าในตำนานกรีกโบราณซูสเฮราโพไซดอนและเทพเจ้าทั้ง12องค์ประทับอยู่บนยอดเขาคอยควบคุมฟ้าฝนสั่งการธรรมชาติและชี้นำชะตาของมนุษย์เมฆหมอกที่ปกคลุมยอดเขาเสียงฟ้าผ่าและฟ้าแลบทำให้ภูเขาลูกนี้ดูเหมือนประตูสู่ฟ้าและเป็นสถานที่ที่มนุษย์โบราณเชื่อว่าความลับของจักรวาลถูกซ่อนไว้และในวันนี้มีน้อยอยากเล่าจะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวลึกลับของภูเขาโอลิมปัสว่าแท้จริงแล้วนี่คือที่ประทับของเทพเจ้าตามตำนานกรีกหรือเป็นฐานทัพของผู้มาเยือนจากอวกาศเตรียมตัวให้พร้อมแล้วขึ้นไปบนยอดเขาแห่งความลึกลับไปด้วยกันแต่ถ้าเราลองมองด้วยสายตาโบราณคดีนักวิจัยพบหลักฐานว่าภูเขาโอลิมปัสเคยมีการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์พื้นที่สูงเหนือระดับน้ำทะเลกว่า 2,900 เมตรเคยมีร่องรอยหมู่บ้านและสิ่งก่อสร้างนี่ทำให้ตำนานเทพเจ้าที่ประทับอยู่บนยอดเขาอาจสะท้อนเรื่องจริงว่ามีผู้ที่สูงกว่ามนุษย์ธรรมดาอาศัยอยู่บนที่สูงและมองลงมาสั่งการผู้คนนอกจากนี้ภูเขาโอลิมปัสยังมีปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ลึกลับฟ้าแลบฟ้าผ่าหมอกหนาและพายุที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งบนยอดเขาสำหรับมนุษย์โบราณนี่คือลักษณะของเทพเจ้าที่ทรงพลังแต่ในมุมวิทยาศาสตร์ปรากฏการณ์เหล่านี้เกิดจากแรงดันอากาศสูงสภาพอากาศเฉพาะตัวและภูมิประเทศที่สูงชันเมื่อเราเจาะลึกไปยังตำนานกรีกจะพบว่าผู้เล่าเรื่องได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับวิธีที่เทพเจ้ามีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ซูสสร้างฟ้าแลบเพื่อควบคุมฝนโพไซดอนโกรธสร้างพายุในทะเลเฮราแสดงอำนาจผ่านความรักและความริษยาแต่หากมองในมุมมองของทฤษฎีผู้มาเยือนจากต่างดาวเทพเจ้ากลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเกินกว่ามนุษย์จะเข้าใจฟ้าแลบอาจเป็นอาวุธพลังงานพายุอาจเป็นการควบคุมสภาพแวดล้อมและการปรากฏตัวอย่างฉับพลันของเทพเจ้าเหมือนยานพาหนะจากฟ้านักเขียนแนวลึกลับอย่างเอริก วอนเดนิเคนเคยเสนอว่าตำนานเทพเจ้ากรีกทั้งหมดอาจเป็นบันทึกการพบเจอกับผู้มาเยือนจากนอกโลกมนุษย์ยุคโบราณเห็นพลังเหนือธรรมชาติเหล่านี้จึงสร้างเรื่องเล่าในรูปแบบเทพเจ้าภูเขาโอลิมปัสจึงเปรียบเสมือนฐานบัญชาการที่ผู้มาเยือนจากฟ้าสามารถมองเห็นและควบคุมผู้คนบนโลกได้หากเรามองในเชิงจักรวาลวิทยาภูเขาโอลิมปัสตั้งอยู่ใกล้กับเส้นศูนย์สูตรของดาวฤกษ์หลายดวงยอดเขาเหมาะกับการสังเกตท้องฟ้าและดาวอย่างชัดเจนบางทฤษฎีเชื่อว่าอาจเป็นหอดูดาวตามธรรมชาติซึ่งมนุษย์โบราณและสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวใช้สังเกตจักรวาลไม่เพียงเท่านั้นภูเขาโอลิมปัสยังสะท้อนความเชื่อเรื่องสะพานระหว่างโลกและสวรรค์ในหลายอารยธรรมจะมีภูเขาศักดิ์สิทธิ์หรือยอดเขาที่สูงเด่นเป็นสัญลักษณ์ว่ามนุษย์สามารถเชื่อมต่อกับสิ่งที่เหนือธรรมชาติได้เช่นเดียวกับบันไดแห่งสวรรค์ในตำนานของบาบิโลนและอียิปต์ทุกแห่งพูดถึงแนวคิดเดียวกันโลกกับฟ้าเคยใกล้กันมากกว่านี้และในมุมมองทางสัญลักษณ์ภูเขาโอลิมปัสคือสะพานเชื่อมระหว่างมนุษย์กับจักรวาลเทพเจ้าที่อาศัยอยู่บนยอดเขาอาจเป็นเพียงการตีความของมนุษย์สำหรับผู้ที่มีเทคโนโลยีเหนือกว่าเราหรืออาจเป็นความทรงจำจากอดีตที่บอกว่ามนุษย์เคยใกล้ฟ้ามากกว่านี้จริงๆในยุคปัจจุบันมนุษย์ยังคงปีนภูเขาโอลิมปัสมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเหมือนบรรพบุรุษที่เคยเฝ้าสังเกตดวงดาวและปรากฏการณ์ฟ้าเรายังคงสงสัยว่ายอดเขาแห่งนี้เป็นเพียงภูเขาธรรมชาติสูงตระหง่านหรือเป็นสัญลักษณ์และร่องรอยของสิ่งมีชีวิตจากดวงดาวที่เคยเฝ้ามองและอาจมีอิทธิพลต่อมนุษย์ทุกเมฆหมอกบนยอดเขาเหมือนเป็นเสียงกระซิบจากอดีตราวกับบอกเราว่า
เรื่องราวเหล่านี้มากกว่าตำนาน มันคือสะพานระหว่างความเชื่อ ศาสตร์ และจินตนาการ ภูเขาโอลิมปัสไม่ใช่เพียงสถานที่ แต่เป็นบทเรียนที่เตือนเราว่า มนุษย์อาจเคยใกล้ฟ้ามากกว่าที่คิด และตำนานเทพเจ้ากรีกที่เราฟังกับแนวคิดเรื่องฐานทัพจากดวงดาว อาจเป็นเรื่องเดียวกันในมุมมองของผู้เฝ้ามองจักรวาล สะท้อนให้เราเห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และจักรวาล และทำให้เราตั้งคำถามว่าโลกของเรายังซ่อนความลับอีกมากมายที่รอให้เราขึ้นไปค้นพบ